สวัสดีครับวันนี้เฮามากันที่ถนนสายเชียงใหม่ลำพูนนะครับผ่านสี่แยกกองทรายมาสักน้อยเดียวนะครับผ่านสี่แยกกองทรายมาน้อยเดียวเฮาก็จะหันว่าทางขวามือนี่ก็จะมีรูปปั้นพญานาค3เสียนแล้วก็ป้ายชื่อวัดพร้อมกลุ่มที่มันมีตุงนะครับเป็นตุงกระด้างตั้งอยู่นะครับเป็นหมู่นะครับเนาะตั้งหน้าป้ายนี่เปิ้นก็มีเป็นนั้นเหมือนรูปธรรมจักรเป็นอย่างนะครับวันนี้เฮามาที่วัดกู่เสืออำเภอสารปีเชียงใหม่ครับรูปปั้นพญานาค3เสียนนี่ก็อันเป็นปูนปั้นนะครับเป็นปูนปั้นก็รูปร่างก็ดูสวยงามครับเปิ้นทอดลำตัวยาวเป็นกำแพงเป็นนั้นกำแพงนะครับเป็นกำแพง2ข้างทางเข้าไปสู่วัดปุ่นนะครับตัวเพื่อนนี่ก็จะดูเหมือนก็เป็นลูกคลื่นนะครับไหลเข้าไปสู่วัดงามครับนอกจากพญานาคแล้วก็มีเสาหงสำหรับแขวนตุงในคราวที่มีงานบุญของต่างวัดนะครับดูสวยงามระหว่างนั้นกำแพงนี่ก็จะมีช่องเป็นเหมือนประตูโค้งๆเนี่ยครับเพื่อคนสามารถลอดผ่านไปมาได้นะครับไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับไปครับไปกับลุงตีโวเนาะครับก็ถ้าสุดกำแพงนี่ก็จะมีถนนน้อยๆตัดผ่านหน้าวัดนะครับก่อนจะถึงซุ้มประตูทางวันออกเลยนะครับตั้งหน้าวัดนี่ก็จะมีรูปปั้นสิ่งตั้งอยู่2ข้างนะครับบนกำแพงซุ้มประตูก็จะมีเสือลายพาดกรเนี่ยนั่งอยู่นะครับผ่านซุ้มประตูเข้ามาจะหันว่าทางขวามือนี่มีอาคารโปร่งโล่งนะครับหลังคาซ้อนจันนะครับเนาะทางขวามือนี่นะครับมียอดแหลมนะปลายยอดมุ่งก็มีอันชัดอยู่นะครับแล้วก็ปืนของอาคารนี่ก็ถูกยกสูงขึ้นสักน้อยนะครับมีขั้นไดเตียวขึ้นไปสัก 4-5 ขั้นนะครับเตียวขึ้นบันไดไปนะครับเพิ่นก็จะมีป้ายเขียนว่าที่นี่เป็นหอกองเนาะครับเตียวยื้อส่องเข้าไปก็จะหันว่ากลางอาคารนี่ก็จะมีแท่นทรงแปดเหลี่ยมนะครับทางบนแท่นนี่ก็จะมีกองมีระฆังอะไรอย่างอยู่นะครับกองเปิดก็แกนบัลเล่นนะครับแกนใหญ่กองก็แกนบัลเล่นแกนใหญ่เหมือนกันนะครับส่วนระฆังก็อาจจะย่อมลงสักน้อยนะครับเพื่อตกแต่งไว้อย่างงดงามกองนี่ก็ใหญ่เต้นะครับตกแต่งไว้สวยงามติดตั้งไว้อย่างดีเลยนะครับมีกันโครงเล็กมีอย่างเข้าใส่อย่างดีครับแล้วเปิ่นก็ยังรักษากองมูนี่ไว้อย่างงดงามนะครับบัดได้พุได้หัวอย่างนะครับน่าจะใจการได้ตั้งหน้ากองนี่ก็จะหันว่ามีแท่นทำมาดไม้นะครับรูปแบบจะคล้ายๆกับของพม่านะครับเป็นลายแกะสลักรูปนกยูงหน่อยแล้วก็ตกแต่งด้วยกระจกแล้วก็แก้วสีนะครับบางเตื้อก็ดูเหมือนกับว่าเป็นอัญมณีนะครับดูเข้มขังนะครับของถ้าจะเก่าเนาะดูเก่าแต่เก่าว่านะครับเนาะถ้าได้บูรณะเห็นสักหน่อยนี่ก็ถ้าจะจัดงามครับส่วนขาก็จะเป็นนั้นตัวเฮล่าตัวมังกรอย่างเงี้ยนะครับอันหูบนกยูงนี่ก็ถ้าสมัยก่อนเพิ่นก็ว่าเหมือนกับเป็นเจ้าอีนะครับบางคนก็ว่าเป็นตามอันนิทานอย่างที่เปิ้นว่าพระพุทธเจ้าเกิดเป็นนกยูงอย่างเงี้ยนะครับเนาะอันนี้ก็เพิ่มมาประดับประดาสวยงามครับเราก็ดูกองอย่างพอสมควรก็เตี้ยวลงมานะครับลงจากหอกองมาทางวันตกนะครับลงมาทางประตูวันตกแต่ว่าอ้อมมาทางเก่านี่นะครับก็จะเห็นว่ามีสระน้ำอยู่ข้างหอกองนี่นะครับแล้วก็ตรงมุมสระนี่ก็จะมีรูปปั้นพระบัวเข็มปราบมารนะครับเป็นพระบัวเข็มปราบมารบรรดาลโชคเองครับนอกตามที่เปิ้นป้ายเขียนไว้นี่นะครับพระบัวเข็มนี่ก็จะบ่เหมือนพระอุปคุตนะครับเป็นคนละองค์กันเนาะบางคนก็ว่าพระบัวเข็มกับพระอุปคุตนี่เป็นองค์เดียวกันบ่แม่นนะครับเป็นคนละองค์กันเนาะย้อนปิกมาถึงอันหน้าซุ้มใหม่นะครับ
เฮาไปตังใต้นะครับจะหันว่ามีหูปปั้นเสือเนี่ยเรียงรายไปจนถึงบริเวณซุ้มลานธรรมนะครับตังหน้านี่ก็จะเป็นนั้นต้นไม้นะครับแล้วก็มีซุ้มลานธรรมเปิ่นเขียนตั้งหน้าว่าเป็นลานธรรมนี่นะครับด้านหน้านี่ก็จะมีป้ายประวัติวัดนะครับอยู่ทางซ้ายแล้วก็ป้ายแผนผังวัดกูเสือนี่อยู่ทางขวานะครับทางซ้ายนี่ก็เป็นประวัติวัดกูเสือหรือว่าวัดพยัคฆาวนารามนี่นะครับเพิ่นก็เขียนไว้นะครับก็ไปยืนอ่านกันได้นะครับมีรายละเอียดตัวหนังสือเขียนงดงามครับส่วนทางขวานี่ก็จะเป็นอันแผ่นผังของวัดนะครับโอ้มีตี้ให้ได้ดูได้กว่าต้องเป็น20-30นะครับเป็น23ตี้นะครับเนาะเฮาก็ลองกายซูมเข้ามาในบริเวณลานธรรมเพิ่นนี่นะครับจะเห็นว่าทางวันออกนี่ก็จะมีอาคารหอมนโดบนะครับก็เป็นหอมนโดบอยู่หลังนึงครับรูปร่างรูปแบบก็สวยงามครับแล้วก็ข้างซ้ายพระพุทธรูปมีพระพุทธรูปตั้งอยู่นะครับเป็นพระพุทธรูปจัดงามนะครับองค์พระพุทธรูปนี่น่าจะเป็นพระเจ้าทันใจหรือเปล่าผมก็บอกให้แน่ใจนะครับแต่ว่ารูปร่างสมส่วนสวยงามครับเดิมถ้าจะนั่งอยู่พื้นต้นไม้นะครับตอนนี้หันก็ต่อมันเนาะต้นมันถ้าจะตายไปแล้วก็น่าเสียดายนะครับเปิ้นถ้าเปิ้นนั่งอยู่พื้นต้นไม้นี่ก็จะห่มเย็นสวยงามเนาะอันนี้ก็จะค่อยฮ้อนสักน้อยครับเพราะว่าต้นไม้ค่อยตายไปละนะครับเนาะทางข้างๆก็จะไม่หูปั้นเสือโค้งนะครับหรือว่าเสือลายผัดกรนะครับเนาะก็จะเป็นตามชื่อวัดของเปิ้นตั้งหน้าอันพระเจ้าองค์นี้เพิ่นก็มีป้ายกำอูดีๆเอาไว้เตือนใจเฮานะครับนับว่าเป็นประโยชน์กับชีวิตถ้ามาได้อ่านนะครับเปิ้นบอกว่าแสงสว่างทำลายความมืดนะครับปัญญาเนี่ยก็ทำลายความโง่เขลาของเฮาเองเนี่ยนะครับเนาะจากพระพุทธรูปตะกี้นะครับเขาก็มาก้อยหอมมนโดเปิ้ลนะครับเปิ้ลตกแต่งไว้สวยงามบอกว่าทางในมีไอ้ยังอยู่นะอาจจะมีพระพุทธรูปสำคัญก็ว่าไอ้ยังก้าก็บอกเหมือนกันนะครับเปิ้ลก็ปิดประตูไว้ก็เลยบ่ได้เข้าไปเนาะแต่ว่าเปิ้ลตกแต่งไว้สวยงามครับแปลงมนโดไว้อย่างงามทางหน้าขั้นใดนี่ก็จะเป็นอันแบบตัวเงานะครับแต่ว่าที่ข้างๆหอมนโดบนะครับทางใต้เนาะจะมีหอเทวดารักษาวัดก็ว่าหอเสื้อวัดนะครับชื่อว่าศาลเจ้าพ่อไวยทัตนี่นะครับก็เป็นอันเจ้าที่เปิ้นรักษาวัดวาแห่งนี้อยู่นะครับเข้าไปยื้อส่องทางในก็จะหันว่ามีหูปปั้นฤาษีนะครับองค์น้อยๆตั้งอยู่เนาะนอกนั้นก็จะมีเครื่องบริการอะไรอย่างเปิ้นพร้อมนะครับก็ไหว้สาเจ้าวัดเจ้าวาเปิ้นนะครับที่นี่เปิ้นห้ามกันไม่ยิงขึ้นนะครับเป็นหอเสื้อวัดจากหอเสื้อวัดนี่ทัดมาทางขวามือนะครับจะหันว่ามีซุ้มน้อยๆนะครับทางในมีหูปปั้นพระเกจิอาจารย์ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่ดูลกระไผนะครับแล้วก็อันมีหูปปั้นของพระอุปคุตตั้งอยู่เนาะมี2ปางนะครับพระอุปคุตในปางนั่งสมาธิองค์สีขาวนะครับกับปางจกบาทอยู่ตรงหน้านี่เนาะครับถัดจากศาลาพระอุปคุตแล้วก็ปืนต้นโพใหญ่นี่นะครับจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปสีขาวองค์จัดใหญ่นะครับทรงเครื่องจักรพรรดิตั้งหลังเปิ้นนี่ก็มีซุ้มนาคหงส์นะครับมีตึงนาคตึงหงส์นาคอยู่ตรงลุ่มหงส์อยู่ตรงบนนะครับตั้งลุ่มเปิ้นก็อันจะเป็นแต้นแก้วนะครับหน้าแต้นแก้วนี่ก็จะมีรูปปั้นของพระสังฆจายตั้งอยู่เนาะเป็นพระสังฆจายนะครับลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่พระโพธิสัตว์นะครับแล้วก็ทั้งรูปนี่ก็จะมีอันเสียนพระพุทธรูปนะครับรูปร่างจัดงามครับเสียนพระพุทธรูปนี่ผมมาแน่ใจว่าเป็นของที่ชำรุดเรามาไว้ที่นี่หรือว่าเปิ้นตั้งใจจะให้เป็นอย่างอันนี้หมอฮูนะครับแต่ว่าปั้นไว้งดงามครับใบหน้างดงามพระองค์ขาวนี่ก็งามครับสีองค์กะงามน่าจะเป็นพระจักรพรรดิหรือบ้านก็เป็นองค์ปฐมนะที่เจ้าอันเปิ้นจังว่ากันอันนะครับเขาก็ออกจากอันลานธรรมมาทางนอกนะครับมาทางเพิกเดียวกันเนี้ยก็จะหันว่ามีพระพุทธรูปนอนนะครับรูปแบบก็เป็นแบบ
พระนอนพม่านะครับเปิ้นมีชื่อว่าพระเจ้าพระนอนทันใจนะครับแล้วก็นอนอยู่ในพับพลาหรือว่าในเตียงเนี่ยนะครับตกแต่งลวดลายแบบพม่านะครับเนาะเป็นลายฉลุนะครับลายฉลุโลหะแบบพม่าแล้วก็เป็นจ้องขึ้นไปเนี่ยนะครับองค์พระบางส่วนก็ตกแต่งด้วยอันแก้วคล้ายอัญมณีนะครับตามลวดลายแบบพม่าเนาะตั้งหน้าก็มีพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับเรียงเป็นแลบนะครับแล้วก็มีโต๊ะที่เปิ้นสำหรับจุดเทียนหรือประทีปเพื่อบูชานะครับโอ้เรียงอยู่ตรงหน้าหลายแถวนะครับนี่ถ้าเป็นเมื่อคืนจุดพร้อมกันถ้าจะงามนะครับใกล้กันนี่ก็มีป้ายชื่อวัดตั้งอยู่นะครับเป็นวัดกู่เสือวงเล็บว่าพยัคฆาวนารามนี่นะครับก็มี2ชื่อนะครับเฮามากอยบริเวณกลางวัดก็จะเป็นตำแหน่งของวิหารนะครับซึ่งหันหน้าไปทางวันออกนะครับตามหีบตามห้อยหน้าบานตกแต่งด้วยไม้แกะสลักลวดลายนะครับลายโปร่งดีเท่าตั้งหน้าก็มีมังกรไข่หน้าโคตรตัวเป็นห้าวบันไดถึง2ข้างครับลำตัวของเปิ้ลนี่ตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบนะครับดูแข็งแรงดีนะครับสำหรับกระเบื้องเคลือบเนี่ยมักจะทำเป็นสีเขียวสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับเอามากอยหน้าบานแนบข้างรวงพึ่งของเปิ้ลนี่นะครับหรือว่าหำโยนนะครับตกแต่งด้วยไม้แกะสลักเป็นเครือดอกพุตานเนาะแล้วก็อันเป็นลายก้านโคตนะครับลวดลายดูโปร่งนะครับตรงกลางๆนี่หันมีหูมนุษย์สิงห์นะครับหัวเดียวกันแต่ตัว2ข้างนะครับดูดีๆนะครับจะมีมนุษย์สิงห์อยู่ลายเปิ้ลโปร่งครับแต่ใบอย่างเปิ้ลนี่ดูอ้วนท้วนนะครับก็งดงามไปแหมแบมนะครับเนาะดูอ่อนช้อยดีเหมือนกันวันนี้ก็เข้าไปบัดได้เหมือนครับประตูเปิ้ลปีก็ได้แยงผ่านนั้นแต่แกงลวดเข้าไปก็จะหันว่ากรอบประตูลักประตูร่องของเปิ้ลเป็นซุ้มพญานาคทรงปราสาทนะครับกลางซุ้มเปิ้ลก็ตกแต่งกระจกสีเป็นลวดลายก้านโคตรจัดงามนะครับเนาะเอากระจกสีมาทำเป็นลายนะครับก็แข็งแรงอยู่ได้เหมือนนะครับสำหรับกระจกสีนี่ก็แยงต่อไปก็จะหันว่าอันบ้านประตูลักของเปิ้ลนี่แกะสลักเป็นหูนูนต่ำนะครับเป็นแบบนูนต่ำเป็นหูไม่ยิงกำลังนั่งจุ่งจ้าแล้วก็มีใจหนุ่มเลยครับยืนอยู่ข้างบอกว่าเป็นเรื่องราวของผู้ใดเนาะครับเนาะก็ลืมสอบสวนมาแล้วครับก็เห็นว่าเป็นแปลกดีบอกค่อยหันที่อื่นนะครับหันกัตตินีเนาะจากวิหารมาตั้งขวานี่จะมีซุ้มน้อยๆครับตั้งในมีหุบปั้นอันพระครูบาศรีวิจัยนั่งอยู่เป็นปางสมาธินะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปปุ่มปั้นอยู่ตั้งหลังเพื่อนนะครับโอ้ผมชอบใจว่าพระองค์นี้เพื่อนยิ้มมีความสุขนะครับคนปั้นเพื่อนให้จะมีความสุขนะแกนะครับพระเพื่อนเลยดูยิ้มมีความสุขนะครับปกตินี่พระเพื่อนจะยิ้มน้อยๆนะครับอันนี้ยิ้มมีความสุขยิ้มแต่ยิ้มว่านะครับเนาะแต่บ่หันเขี้ยวนะครับเพื่อนว่าพระพุทธเจ้าเวลายิ้มจะบ่หันเขี้ยวนะครับเอามากอยนะครับกอยต่อมากอยดูหน้าต่างตั้งข้างวิหารนะครับจะหันว่ากรอบเปิ้นทำเป็นซุ้มส่วนของเสากรอบในตรงกลางเปิ้นทำเป็นเหมือนกับทรงโคมแปดเหลี่ยมเนี่ยนะครับแล้วว่าโคมมดส้มนี่นะครับตกแต่งกระจกสีเขียวสีเหลืองอะไรอย่างจัดงามดีเหมือนกันนะครับส่วนตัวบ้านหน้าต่างเป็นไม้แกะสลักแบบนูนต่ำนะครับดูแล้วเป็นเรื่องราวอันแบบทศชาติชาดกนะครับแล้วก็มีลูกกรงเล็กดัดเป็นหูเทพนมปิดทับแหมกัมนะครับเพื่อเวลาเปิดหน้าต่างละบ่เฮืออะไรยังเข้าไปได้นะครับเนาะมาดูบานหน้าต่างช่องสุดท้ายเนี่ยครับแปลกกว่าที่อื่นนะครับเป็นหน้าต่างบานหลอกนะครับเพราะว่าเป็นบานหลอกเพราะว่าเป็นปูนปิดทึบเลยครับแล้วก็ทำลวดลายเขียนสีเป็นหูเทพบุตรเทพธิดายืนพนมมือเหมือนกับเป็นหน้าต่างนะครับมีอันเราหน้าต่างเราประตูอย่างพร้อมเลยนะครับก็เปิดมาได้นะครับเพราะเป็นนั้นปูนเตียวมากอยผนังหลังวิหารนะครับโอ้งามแต่งามว่าเป็นภาพเขียนสีรูปพระพุทธเจ้านะครับปางเปิดโลกเนาะสองข้างก็มีพุทธสาวกนั่งพนมมือนะครับตึงซ้ายตึงขวาถ้าเจอเป็นนั้นพระโมคคัลลาสารีบุตรอย่างนี้นะครับส่วนตั้งลุ่มของเปิ้ลนี่ก็จะเป็นอันรูปแม่เสือนะครับตามประวัติของเปิ้ลนะครับว่าเสือมาอยู่ที่นี่มาเกิดลูกที่นี่อย่างนี้นะครับ
ก็เลยมีรูปแม่เสือกับลูกเสืออยู่ตั้งลุ่มนะครับไม่ใช่ลูกเสือสามัญนะครับลูกเสือโค้งเนี่ยนะครับเนาะจะหันว่าลูกเสือเปิ้นเกาะกำลังเล่นอยู่นะครับตัวน้อยๆส่วนแม่เสือเปิ้นก็นอนอยู่แทบพระบาทของพระพุทธเจ้าอย่างประมาณจะอั้นนะครับเนาะก็ดูน่าฮักดีนะครับมาดูพื้นหลังของอันผนังนี่ก็จะวาดเป็นรูปดอกไม้สวรรค์กำลังร่วงนะครับมีนกยุงมีพระอาทิตย์พระจันทร์สองข้างด้วยเนาะแล้วก็ตรงข้ามหลังวิหารนี่นะครับเราดูตรงข้ามมาก็จะเห็นว่ามีซุ้มนะครับแล้วก็อันมีพระธาตุหรือพระเจดีย์สีขาวจัดงามเลยครับตั้งอยู่องค์พระธาตุนี่ก็เป็นทรงระฆังคว่ำตั้งบนมาลัยเถาซ้อนชั้นนะครับแล้วก็อยู่บนฐานเหลี่ยมทรงปราสาทมีซุ้มจรนำสีทองถึง4ด้านเลยนะครับซุ้มจรนำเนี่ยเปิ้นเป็นสีทองนะครับอันทาสีไว้งดงามแล้วก็ภายในซุ้มจรนำนี่ก็มีพระพุทธรูปนะครับสีขาวปางเปิดโลกยืนอยู่ตรงในนะครับถึง4ด้านนะครับแล้วก็บริเวณมุมฐานเคียงของเปิ้นนี่ก็จะมีหม้อปุรณะคตะตั้งอยู่ถึง4มุมเลยนะครับนับว่าเป็นมงคลสวยงามนะครับพระธาตุนี่ก็ตั้งอยู่ในบริเวณที่มีรั้วเตี้ยๆมีหัวล้อมรอบนะครับมุมถึง4นี่ก็มีสัปโทนโลหะฉลุลายสวยงามนะครับสัปโทนเปิ้นงามแต่ครับแล้วก็ถ้าเราดูบริเวณฐานเคียงก็จะเห็นว่ามีรูปสัตว์ประจำปีเกิดนะครับด้านละ3เนาะครับ12 ปีพอดีนะครับ1รอบใครเกิดปีไหนก็ไปทางด้านนั้นนะครับไปไหว้ไปสาได้เขาก็เดินรอบทำทักษิณาวัตรนะครับอนุโมทนาบุญกุศลด้วยกันนะครับเนาะเอามากอยตังวันตกของพระธาตุนะครับจะหันว่ามีรูปปั้นของอันแม่เสือแล้วก็ลูกเสือนะซึ่งตามตำนานเปิ้นก็ว่าอันเสือเปิ้นมาเกิดลูกที่นี่นะครับใกล้กับพระธาตุร้างนะครับน่าจะเป็นองค์เก่านะครับอันนี้องค์ใหม่ทำครอบองค์เก่าไว้ก็ตัดนี่เป็นที่เปิ้นมาเกิดลูกเลยห้องว่าเป็นวัดกูเสือนะครับกูก็เหมือนเจดีย์นั่นนะครับเนาะแล้วก็อันกอยมาตังวันตกก็จะมีศาลาอยู่หลังนะครับทางหน้าก็มีรูปปั้นพระนะครับพระสงฆ์อยู่องค์หนึ่งเนาะผมก็บอกว่าเป็นผู้ใดเป็นไผเนาะครับเนาะก็ขอสู่มากะละวะนะครับแล้วก็มีอันรูปครูบาศรีวิจัยตั้งอยู่นะครับมีป้ายเขียนว่าเป็นหอเทวดานะครับตั้งในมีรูปปั้นฤาษีรูปปั้นอื่นๆแหมหลายนะครับมีรูปปั้นคนแต่งกายแบบพม่าเนาะครับก็น่าจะเป็นเหล่าเทวดาของที่นี่เนาะแล้วก็มีอันเทพจี้นิ้วของอันพม่าอยู่ในที่นี่ตัวเนาะครับมีแมง4 หู 5 ตามีอันอย่างหลายอย่างนะครับที่เปิ้นอยู่ในนี่ก็ถ้าจะจุ่มนุ่มเทวดาของเปิ้นแล้วนะครับเทพจี้นิ้วนี่ก็จะเป็นอันความเชื่อของพม่าเปิ้นเนาะนี่พอเฮามาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันพระครูบาศรีวิจัยครับดูขึ้นไปทางบนปุ่นก็จะมีป้ายนะครับเป็นว่าหอเทวดาแล้วก็มีป้ายครับอ่านบอกว่าเป็นอันหอเทพทันใจนัดโบยีอย่างนี้ครับก็มีวิธีการในการจับปูชาเทพทันใจว่าจะจะได้นะครับเอาสตางค์ใส่มือออกจากมืออย่างเหมือนกันนะครับหลายอย่างต้องไปอ่านเอาเนาะเขาก็มาตั้งเหนือนี่ก็จะเห็นว่ามีแนวต้นดอกอันลั่นทมนะครับดอกลั่นทมแล้วก็อันพระธาตุประจำปีเกิดจำลองนะครับเรียงรายเป็นแถวข้างอาคารนะครับเนาะดอกลั่นทมหรือว่าดอกจุ่มปลาลาวตอนนี้ก็ออกดอกงามนะครับเตียวกอยอันพระธาตุประจำปีเกิดนะครับใครเกิดปีไหนก็ไปกอยได้นะครับอาคารหลังนี้นะครับเตี้ยวหันนี่ก็จะมีหัวเตี้ยรอบแล้วก็มีพัทธสีมานะครับเราจะหันว่ามีอันพัทธสีมาอยู่ตัวก็ทำเมื่อหู้ได้ว่าเป็นพระอุโบสถนะครับ
ตัวอาคารก็เป็นแบบล้านนาหลังคาซ้อนชั้นนะครับตั้งหน้าก็มีมะกรคล้ายหน้าเป็นฮาวบันไดถึง2ข้างนะครับมีป้ายบอกว่าห้ามสุภาพสตรีเข้าไปนะครับเพราะว่าเป็นเขตสังฆกรรมนะครับอุโบสถนี่เป็นเขตที่ตู้เจ้าเปิ้นมาทำสังฆกรรมที่นี่เนาะมาสวดมาบวชอย่างกันที่นี่เพราะนั้นก็เอาของดีของงามฝังไว้นักนะครับก็เลยบ่เฮือนคนไม่ยิงเข้าไปหน้าบ้านของเปิ้นนี่แบ่งเป็นช่องเหลี่ยมนะครับตั้งเป็นช่องสี่เหลี่ยมตั้งในกับมีรูปดอกประจำยามซึ่งกลีบละเอียดเลยนะครับส่วนลวงเพิ่งอย่างนี้ก็แกะสลักเป็นลวดลายดอกอันพุตานนะครับเอามากรไข่นาคปูนปั้นของเปิ้นนะครับโอ้รูปแบบดูงดงามสมส่วนแข็งแรงนะครับหน้าตาก็ทะมึงทึ่งดีตัวมากรนี่ก็แปลงตาให้ลับเนี่ยนะครับแล้วก็เรามาดูที่แปลกก็คือว่าตรงเกล็ดนะครับเกล็ดเปิ้นติดกระจกเงานะครับดูแวววาวนะครับแล้วดูมันเป็นเหลี่ยมนะครับถ้าอันอื่นนี่ก็จะดูเป็นเกล็ดอันโค้งๆเนาะแต่อันนี้เกล็ดเปิ้นจะดูเป็นเหลี่ยมดูแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความแวววาวจากกระจกเงานะครับดูว่าจนถึงปลายหางเขาก็จะหั่นเสาเปิ้นนะครับเสาเปิ้นนี่ถ้าจะเป็นเสาปูนนะครับแล้วก็เปิ้นปิดทับด้วยไม้นะแล้วก็เป็นลวดลายดอกประจำยามนะครับส่องเข้าไปดูตั้งในก็จะเห็นว่าบ้านประตูเป็นไม้แกะสลักรูปเทวดาอันกำมันคันธนูยืนอยู่บนสิ่งนะครับก็บ่ฮู้ว่าเป็นองค์ไหนนะครับเดี๋ยวเสาะหายังบ่ปะตัวนะครับอาจจะเป็นอันเท้าจตุโลกบาลก็ได้นะครับจากตั้งหน้าโบสถเขาก็มาดูตั้งข้างนะครับมาดูหน้าต่างก็จะเห็นว่าเป็นไม้แกะสลักรูปสิงยืนเกาะเถานะครับเกาะเครือเถาแล้วก็อันมีลูกกรงนะครับมีลูกกรงไม้ประดับลายลักล้ออยู่ตั้งนอกแหม3เส้นนะครับก็เพื่อความปลอดภัยเวลาเขาเปิดหน้าต่างไปนะครับไอ้ยังก็จะเข้าไปบ่ได้นะครับเพราะมีลูกกรงอยู่เนาะจากโบสถนี่ถ้าเอามาดูก็จะเห็นว่าตั้งเหนือนี่มีประตูวัดตั้งเหนือด้วยนะครับแล้วก็ข้างประตูวัดนี่ก็จะมีศาลาบ่อน้ำตั้งอยู่นะครับปกติคนสมัยก่อนทำวัดทำบาต้องมีบ่อน้ำนะครับเพราะว่าจะได้เอาน้ำมาใช้แปลงวัดแปลงวาเพื่อนก็มีป้ายคำเตือนใจเขาไว้อย่างดีเหมือนกันนะครับมาวัดนี้ได้คำเตือนใจนะครับติดกับบ่อนี่ก็จะมีต้นไม้นะครับน่าจะเป็นต้นไทรนะตั้งรูปมีหุบป้านคุบาเจ้าหนังนุปปะคะนับประกรรมนะครับแล้วก็มีป้ายประวัติวัดนี้น่าจะเป็นป้ายอันเก่านะครับแล้วก็หูปปั้นเจ้าแม่จามเทวีนั่งอยู่ตั้งรูปมันปืนเกาต้นไทรนี่นะครับนี่ก็เปิ่นทรงชุดสีขาวเนาะมาปฏิบัติธรรมอย่างประมาณจะนะครับเนาะจากอันเก้าไม้เนี่ยนะครับจากเก้าไม้มาสักน้อยจะมีอาคาร2ชั้นมีหูปปั้นครูบาศรีวิจัยนะครับเป็นท่ายืนบิณฑบาตนะครับออกบิณฑบาตถือตาลปัดใบตาลเนาะครับอันนี้เปิ้นก็ทำสีให้เหมือนจริงเหมือนผิวกายมนุษย์เนี่ยนะครับเนาะบ่ได้ติดคำติดอย่างนั้นใส่ผ้าก็เป็นผ้าสีกั๊กนะครับกำลังยืนกำบาตรกำตาลปัดเนี่ยนะครับเนาะก็เหมือนกับว่าครูบาเจ้าเคยย่างกลายมาที่นี่อีกอย่างใดอีนะครับเปิ้นจังว่าอย่างอันอาคาร2ชั้นนี่ตั้งลุ่มมันเป็นปูนนะครับก่อเป็นปูนแล้วตั้งบนเป็นไม้มีลักษณะผสมผสานแบบล้านนาพม่านะครับสังเกตจากตั้งลุ่มที่เป็นปูนเนี่ยเปิ้นทำเป็นทรงโค้งในของคล้ายๆอิทธิพลพม่าเนาะอาคารหลังนี้น่าจะเป็นหอไกลหรือว่าหอธรรมนะครับเนาะเปิ้นเขียนไว้ว่าหอธรรมหรือหอไกลนั่นแหละครับเอาไว้เก็บรักษาพระไตรปิฎกตั้งหน้าก็มีฮาวบันไดแบบตัวเงาอยู่ครับอยู่2ข้างเลยนะครับก็ทำไว้จัดงามแล้วก็มีบานประตูเล็กดัดแล้วก็มีหูป่าว่ายวนอยู่ในวงกลมอยู่ด้วยนะครับเหมือนกับของอันวัดเจียงแสนที่อันสังกะแปงพูดนะครับว่าเกี่ยวเนื่องกันก็นะครับแต่อาจจะเอาไว้งามๆก็ได้นะครับเนาะอันนี้บ่แน่ใจครับแต่หันมีหูป่าบนกันนี่นะครับหลังคาอาคารหลังนี้นะครับเปิ้นก็ประดับจั่วด้วยไม้แกะสลักมีเจาะฟ้าใบละกาห่างหงพร้อมครับส่วนตัดกลางพุ่นเปิ้นก็จะมีชัดตั้งอยู่ทำให้ดูงามนะครับเนาะ
ติดกันก็คงเป็นศาลาบำเพ็ญบุญแล้วก็ใจในกิจกรรมอเนกประสงค์ต่างๆเนาะครับเตียวมาจนแถวหน้าวัดกำแล้วเนาะครับเสือนี่แม้จะดุร้ายเวลามีทุกข์ก็ยังต้องมาเพิ่งความสุขจากศาสนสถานเนาะครับการกระทำบุญถึงจะเป็นที่เพิ่งในยามยากของผู้คนได้เนาะครับวันนี้ขอท่านมีความสุขครับจากลุงตีโวครับสวัสดีครับ